ดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเป็นแรงไงสู่โตเกียว เฮ้เฮ้วันนี้เราไปนิโก้ได้คือมันได้ดูอะไรบ้างวะ มันก็มีทะเลสาบมีน้ำตก มีคนข้างกูไปบนในกินได้ยังเดียว มีขึ้นกระเช้าไปข้างบนแล้วมีพวกศาลเจ้าอะไรมั้ง แต่พวกเราต้องเขียนเพิ่มถูกปะ ศาลเจ้าเหมือนจะอยู่ในพระเรา แล้วก็เอกก็เลยซื้อชุดคัพเทมิโกะมาให้เจ๊ใส่เมื่อวานแล้วไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่นั่นมันมิก อ๋อในมิกซ์ มิกมาปีแรกมาซื้อ ก็เลยก็กินอะไรกันพอกินอะไรครับ ลิปโพ ลิปตันดี เพื่อพลังงานเดี๋ยวโฆษณาไม่เข้า เนื้อสาระตัดเอาขนมเขาที่ไหนอ่ะผมกินเขาว่า อยู่นี่ไงอย่างงงแงดิโตเป็นควายแล้ว ไม่ได้เป็นไงนี่อะไรไม่รู้มันคืออะไรอ่านไม่ออกเลยดูจากบิ๊กแซนด์วิชอ่านคำเดียว อันนี้เรากำลังจะไปโรงเรียนของแฮร์รี่อะโรงเรียนอะไรนะ ลื้อออกดิชื่ออะไรนึกไม่ออกชื่ออะไรโรงเรียน โรงเรียน ของเราน่ะ จะมีรถเมล์รถบัส รถ โอ้ ไทย วิวสวยวิวสวย โรงเรียนอะไรวะ เปิดกล้องเสร็จแล้วไปแล้ว โรงเรียนอะไรนะโรงเรียนแฮร์รี่อะเจ๊ ไม่จบเลยโรงเรียนเฮลลี่ทักวอด เขาหวานเลยเอ็กแปกไว้ ไอ้แป้งคำจำสั้นจังต้องกินแป้งโค้ยเรื่องเดินทางมากี่ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงใช่ปะ อาจารย์ตัวนี้กินขิงดองก็เยอะ กินต้อง มันจะเลยไม่ทุกวันเลย กินต้องอ้วก โดยร่างกายบ่อยแบบอ๋อ จังเราต้องเดินทางทั้งหมด2 ชั่วโมงไหมวะ อันนี้แย่ นี่เหลือประมาณชั่วโมง อันนี้แย่อันนี้แย่ข้างหนึ่งนี่แย่ข้างหนึ่งแล้วก็ที่นอกหนึ่ง เรีย ยาว กัน ถ้า เรีย เป็น กั ร น ถบัสจะเป็นยืนบี ใช่เคยนั่งอยู่ไปคาวากุจิโกะมันเป็นปักนั่นแหละเป็นปักก็มีเนี่ยมูตั้งกล้องปุ๊บเด็กแม่งเลิกเจอ แต่เรานั่งจากกรุงเทพไปอยุธยา วันนี้เอกเขากำลังงุนงีกับเด็กนะกับเด็กที่เดินไปเดินมาไม่ได้ลุงเลย มีแกะอะไรที่แม่งไม่เรียบร้อย จะไปทำบ้านแบบเนี้ย แต่ว่าคุณหญิงกระพอย เรียบร้อย แล้วด้วยก็มีบ้าง นี่ความไม่เรียบร้อย อะไร นี่คือคนที่ไม่เรียบร้อย จะคอยเจอขิงดอง จริงด้วย เดี๋ยวเจอ เจอ มึงเลอใส่กูตดใส่ คุณ มึ ดิ ง พลอย ให้ ก็มาดีครับพลอย กูก็ตดแข็งนะ ก็มาดีค่ะ ของสายคนอื่นเขาไหมกินมันไม่ได้กินแค่2 คนมา บอกแล้วอยู่กับแม่มา20 ปีกว่าปีก็ไม่ชินทันที กูเก่งเรื่องขับลม เอาต่อดิ ช่วยให้ความรู้นิโก้หน่อยดิครับอาจันดี บอกว่าถ้าเกิดว่าไปช่วงปลายปีที่เอกจะมาตอนแรกอะมันจะเป็นใบไม้สีแดง คนจะเที่ยวเยอะ เราต้องมาช่วงไอ้นี่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ตอนนี้เราอยู่เดือนอะไรเดือน ครับเดือน พา เดือน11 หน้าหนาว แต่ถ้าเกิดว่ามาสักเดือน 12 เดือน1ต้นๆเนี่ยแล้วไปน้ำตกก็จะเป็นน้ำแข็ง แล้วก็เอาน้ำแดงไปโรยแดด จะเป็นอีก ทำ ฟิลนึงจะเป็นอีกฟิลนึงเลย ก็จะเป็นฟิลหน้าหนาวไง อืม ที่วันนี้ควรไปก็คือน้ำตกกับทะเลสาบแต่ว่ามันจะเสียตังค์เพิ่ม เสียตังค์เพิ่ม เข้าไปดิ เพราะเราต้องนั่งรถเสียตังค์เพิ่มขึ้นไป เขา หน่อย ถามว่าซีเรียสไหม เด็กทำไมกัน ถ้าไม่ซีเรียสก็มีที่มีกระเช้าให้ขึ้น กระชาจะม ก อง ระเช้า เอา ก ตัว ระเช้า ตัว ข้างบนแล้วก็น้ำตกเนี่ยมันจะมีลงไปข้างล่างเสียเพิ่มอีก500 เยนมั้งลงไปข้างล่างเลยไป ถ้า ทำ ไป ไป ก ไก ลั ล บก็ไปกลับปะไม่รู้ ไปเสียครั้งเดียวลงไป500 เยนถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วสะพานอีกอย่างถ้ามันคิดจะข้าม แล้ว ขึ้นไปเหยียบบนสะพานอะเสียตังค์300 เยน มาวะสะพานศักดิ์ สะ สิท พาน ธิ์ เป็นมรดกโลก สะพานแดง สะพานชินเคียวใช่ปะหรือเคียวชินวะ ไม่รู้ จำชื่อไม่ได้นั่นแหละ จัดเห็นจริง ไม่ใช่ แต่ก็เหมือนทะเลสาบเหมือนจะมีเป็ดให้ปั่นมั้งถ้าอยากปั่นนะ ไม่ฝัน แต่ก็จะหนาวๆหน่อย ไม่มีแรง
นะ ไม่มีแรงปั่น ใช้แรง มันหนาวมันหนาวไง หรือเปล่า คือถ้า ได้หม กู ดแล้ว คือถ้ากูปั่นเนี่ยกูก็จะเป็นกูปั่นคนเดียวเข้าใจไหมอีกคน เฮ้ยมึงเอาแน่ดิ อีกคน เด็ก เขา คนยัง ป่ คุ วย มเกมไม่ได้อ่ะ ผมไม่คุม เข้ามาดิครับ เข้ามาดิครับเด็กเมื่อกี้เข้ามาดิครับ มึงเป็นอะไรกับเด็กวะ เด้งเดินอยู่นั่นน่ะไม่รู้เดินหา เป็นตะลุงลุงหินเด็กเลยครับ บนรถก็ไม่ได้มีสวนสนุกอะไรให้เล่น เราก็อยากเล่นมึงก็ลองถามดิ เขาอยากคุยกับมึงว่า มึงก็ถามเขาดิเข้ามาดิครับถามไม่ถาม บอกเซไรดิเข้ามาดิครับ ดิครับซูมนะเข้ามาดิ เข้ามาดิครับ เกลียดอะไร ไร้กาด ไรแก อะไรก็ได้ ตัดไปนี้โกรธเลยแล้วกันเกลียดทายแล้ว นอน บายอาจารย์บิวไกด์เถื่อนไป ต้องน้ำก่อนปะ ก็ดีนะ ก็ดี ขึ้นไปข้างบนกันไปหาถุงมือกันเย็น ครับ ทำไมต้องเขินด้วยอ่ะเองต้องการคนช่วยเหลือ มันก็แต่เช้าเราก็จะเห็นว่ามองเห็นทะเลสาบเห็นน้ำตก คุณจะไปเราไปไหนบ้างวันเนี้ย วันนี้ยังไปไหนบ้างยังไม่รู้เลยครับก็อาจจะไปแรกๆอาจจะเดี๋ยวไปขึ้นกระเช้าเสร็จแล้วก็ไปขึ้นน้ำตกแล้วก็ไปทะเลสาบ แล้วก็ แต่ว่าพอไปทะเลสาบกลับมาเราอาจจะกลับมาไม่ถึง5 คนอาจจะหายไปคน ใช่ ทำไมอ่ะ เพราะมีคนอ่อนแอหนึ่งคนต้องตายไป นี่ไงที่วงไว้ อ๋อผมว่านี่ ลงมา ทำอะไรครับที่ร้าน เนาะได้ถึงแค่นี้เอง อ้วนเหรอคะติดไม่ได้เหรอคะ ก็ไม่ถึง ได้ 12 แต่ว่า ใช่ป่ะ เปลี่ยนฝั่ง แต่ที่นี่จ้ามากอะ สวยไหม แปดเอง ไม่ เพราะฉะนั้นเราจะนั่งไปอยู่ อ้าวหน้ามึนไปหมดเลย นี่คือมึงซื้อตั๋วขึ้นกระเช้าใช่ป่ะ แต่มันจะคิดอยู่ว่าต้องไปจำเป็นต้องซื้อลงมาไหม อ้าวคือไม่ซื้อลงคือ ถ้ามันถึงมันลงอีกทางหนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ย หาไปดูกระเช้าก่อนโอ้กระเช้าอยู่นู่นเลย น่าจะต้องซื้อไปกลับอ่ะ ไปกลับก็ได้มั้งคือ อ๋อเพราะว่าในไอ้วันเวย์มันไปมันไม่ให้เราไปอะตอนเดือนเนี้ย อ๋อ ปิดหน้าเนี้ย วันเลยหน้าเธอ ออกไปก่อนนะเธอ เอาไปก่อนนะไม่จ่ายคืนด้วย มึงเอาเลนส์ฟิกมาป้ายยากูอะ ทำไมชอบป่ะ เอฟแม่งสวย คุณนักป้ายยามืออาชีพ อเมริกันด็อกครับผมอันนี้ เอานี้ก็อ่านแล้วกันแล้วนี่คืออะไรอยู่อ่านไม่ออก นี่แม่งเป็นคาจิอันนี้โมจิย่าง อันนี้คืออะไร อันนี้ก็โมจิอะไรสักอย่างนึงอะ งั้นเอานี้แล้วกันก็มอง ให้ดอกเรา ให้ อันที่เสีย ที่หนองเป้า ไม่เอาเลย ไม่รู้คืออะไรมาเอาดีกันเนาะได้แล้วถ่ายแล้วใหญ่อยู่นะเทียบกับหน้าเจ๊แต่หน้าเจ๊ใหญ่กว่าโดนทำร้าย แล้วอยู่เฉย โดนทำร้ายอุ้ยก็ได้กินไหมเนี่ยไปลองดูข้างในมันไส้กรอก ก็บ้งเหน่งไง ตรงนี้คืออะไรวะ ขนมบ้งเหน่งที่ไทยอะ กลมๆปะ เออ กินดูดิสุดคือเรามากินขนมไทยในญี่ปุ่น มาแกะแล้วมะเขือเทศให้หน่อยดิไม่ได้ค้าให้หน่อย แกะอย่างนั้นเหรอได้เหรอ คือแป้งไม่ร้อนนะ โหควันขึ้นอ่ะไม่รู้ในกล้องเห็นควันหรือเปล่าแต่ควันมันขึ้นเยอะมากอะ
แค่นี้พอ ก็บอกไปว่าบอกไปแล้ว จิ้มเรามากินขนมไทยที่ญี่ปุ่นบอกเลยว่า very good เรามายืนงงๆโง่ๆรอกระเช้าในขณะที่อุณหภูมิ2 องศา ไม่บอกไม่เท่ากัน ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นกระเช้านะคะ ไม่ถึงเพราะว่าถ้า ราคา730 กระเช้านี้ไม่ทราบว่าเราสามารถเอาไปให้ผู้ใหญ่ได้ไหมครับ เดียวคือลบ ก็อยู่ที่ว่าเป็นกระเช้าแบรนด์หรือกระเช้าเป็นล ไม่เดียวลบ 9ไม่ใช่ แต่ว่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้วน่าจะเป็นกะเที่ยงนะไม่ใช่กะเช้า ตายแล้ว ถามว่าไปทำงานตอนนี้ตื่นยังก็ยัง อาการหนักไปสู่ความเมืองหวานอันไกลโพ้น ฉันเซฟยิงไม่ได้ผมก็ติดภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวเลย ให้หน่อยพี่ こちらお気をつけてお進みください。はい、いらっしゃいませ。どうぞお帰りの際、乗車券の方ご利用の方になりますので、どうぞお待ちください。いらっしゃいませ。どうぞお気をつけてお進みください。 สรุปคือพอยต์ของการขึ้นกระเช้าคืออะไรครับเนี่ย ข้ามมาฝั่งนี้ไง อ๋อนึกว่าจะชมวิวบนกระเช้าโถขึ้นบันไดเป็นปัญหากับมนุษย์อย่างเราเสมอ สายแลนนี่ได้เลย เย้นี่ครับเป็นเหตุผลที่ขึ้นมาทำไมนี่แหละโอ้ในน้ำตกชื่ออะไรอะบิว ชื่อคิโนะเกง เคงโฮ เกง เกะกงสวยดีอ่ะโอเคฮะมันก็เป็นวิวแบบอันนั้นคือทะเลสาบหรือทะเลครับบิว เดี๋ยวมันต้องใช้เล่นในบทพอฟิกแล้วข้างหลังละลายเละเลย ไม่มันก็ปรับ F ดิ ปรับ F2 F4 ก็ได้ ปรับขึ้นไป F5.6 เลย โอ้ใส่ไทยแลนด์นะเราชักขนาดนั้นเลยสวยดี เอาให้ข้างหลังนะ ก็คนที่ขึ้นมาก็ไม่ทำอะไรนะ ถ่ายรูปกันหมดทุกคนเฮ้ย เนี่ยใกล้ไปเนี่ย เอามุกทบโดนไล่คุณมีครับ ครับ ตอนนี้เราออกจากลงจากกระเช้ามาแล้วครับ ครับ เราไปไหนต่อครับ กลับบ่อย ให้เราถามหมีอะคุยกับหมีก่อ เอา น เหรอเอา คุณหมีครับ เดี๋ยวเราจะไปที่น้ำตกนะคะ เจอกันที่น้ำตกว่าปิดวาร์ปเลย เอามือแปะเฮ้ยเงียบเฉยให้ความรู้ให้ดิน้ำตกอะไรถึงน้ำตกแล้ว เช็ควงมั้งจำไม่ได้เหมือนกัน อ้าวชิบหายแล้ว นี่แหละจุดหมายปลายทางแรกใช่ไหม ว่านี่คือน้ำตกที่สวยที่สุดในนิโกะ ในนิโกะเลยใช่ไหม ว่าเขาเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นมั้ง ใช่เหรอ แต่ดูเด็กมันดูลองดูแบบวิธีม้ามันสวย ชื่ ดี อ นะ น้ำตกอะไร น้ำตกมาชิตะปะ มาชิตะคืออะไรสาหร่ายเหรอ น้ำตกมาชิตะแปลว่าอะไร นี่มาชิโซโยภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีไม่ใช่เหรอแต่มันสวยจริงมันเป็นหิมะที่ละลายลงมาเนอะ เอาเป็นน้ำ ตัดเข้าสโลโมชั่นดีกว่าไป อันนี้คือเราจะซื้อตั๋วลงไป คนละ550 ลงไปที่ด้านล่างน้ำตกเมื่อกี้ใช่ไหม
แต่ถ้ามานี่แนะนำต้องลงไหมคือต้องเสียตังค์เพิ่มเลยปะ แนะนำ แล้วคนลงไปนะแต่มันสวยจริงคือแบบเป็นน้ำตกที่เป็นน้ำแข็งเลยอะนายให้ความรู้ด้วยดินายอยู่ที่นี่นายให้ความรู้ด้วยดิ ผมเพิ่งเคยมาเหมือนกันครับ อ๋อ เราจะลงไปด้วยกัน นายทำไมเราหันกล้องใส่นายไม่พูดกับเราเลยแล้วกล้องลงนายพูดกับเราตลอดเลย กูเขินเป็นบอกกูเขินเป็น เชิญ โอ้ยนิ้วแข็ง ไปเดี๋ยวซื้อตั๋วก่อนเดี๋ยวไปเจอข้างล่างน้ำตกเลย คนละ550 เยนผู้ใหญ่เนาะใช่ ของที่จะพาความหนาวยังครับแต่นี่ลงมาแล้ว เพราะที่ลุยมานานแล้ว ลงมาแล้ว80 นี่คือลงลิฟต์จากหน้าซื้อตั๋วเมื่อกี้มานะ เดี๋ยวเราจะไปโผล่อีกทีนึงก็อเมริกาเลย ฮะ น้ำตกนายเอก เอ็ก ราช มึงว่าไงนะชนเลนกูน้ำเลยครับคุณนำทิปน้ำเลย ลงไหมวิ่งไปก่อนเลยครับถ่ายรูป เอาเลยฮะมันเย็นจังวะ เราอยู่ลงมาใกล้น้ำนะ มันเย็นมากเลยอ่ะมันไม่ได้เย็นลมนะคือเย็นอะไรเยอะเลยเห็นแดดอย่างนี้แต่ไม่มีความร้อนอะไรเลยนะโคตรหนาว ขออย่างเดียวอย่าเพิ่งมีลม ลมมาแล้วคือที่เนี่ยครับ เวลาลมมาเนี่ยอธิบายให้ฟังดิทำไมมันเป็นยังไง หนาว ใครอยากไปแบบเย็น น้ำเปลือกแค่นี้เองเหรอ หนาวมาก คือลมมันมาจากน้ำแข็งอะน้ำตกอะแล้วมันเย็นแบบเป็นตะเกียบหิมะใส่หน้าโคตรหนาวนี่ไง ยอด อันนี้ แต่ คือ ว่าพอด้วยความที่มันเป็นหน้าหนาวน้ำตกมันก็ไหลเบาหน่อย เมื่อกี้เราดูอยู่ตรงนี้เหรอ เมื่อกี้นี้เราดูอยู่ข้างบนนู้น เมื่อกี้เราอยู่ข้างบนนู้นนะตรงไหนวะ ลงมา100 เมตรเราอยู่ข้างบนนู้นเล อ๋อย บนนู้นนะตอนแรกอะ อันนี้มันเชิงเป็นน้ำแข็งเนี่ยมันเลยดูเบาอะนะ อืม ถ้ามันเป็นหน้าร้อนนะมันก็จะตกมาเป็นสายแรง อืม ตกมาเป็นสายแรงสีเงิน นั่นมันสายแลนด์ อันนี้ถ่ายวิดีโอเป็น ถ่ายวิดีโอครับ สายแรงแคสติก เจ้ผมถ่ายวิดีโออยู่ไงเจ้ เราไป โทษ เราไป รู้แล้วดุอ่ะนี่มันทริปตะกล้องนะฮะไม่ค่อยมีใครสนใจอยากถ่ายวิดีโอเท่าไหร่นะเอ้ยน้องชุดแดงน้องชุดแดงอ่ะถ่ายรูปไหม ใช่ ถ่ายเองดิเซลฟี่ไป หรอเลยเปิดมาด้วยหน้าเจ๊อีกแล้ว ถึงแล้วเป็นไงบ้าง อันนี้คือน้ำตกที่ชื่อว่า หันขึ้นไปดูข้างบนเนหานในห้อง ไม่ใช่ เหรอ นี่กุ๊ก ไม่ใช่ อ้าว เคก้อนไม่ใช่เหรอ อ้าว เคกง เคกง เคกงโอเคนะคะอากงคือน้ำตก เฮ้ยคนตีแต่เราอ่ะ เอ้ยสวย อัน ปะ นี้ลงมาจากลิฟต์ที่ความสูงเท่าไหร่นะ ลงมา 100 เมตรปะ 100 เมตร แล้วลงมาอีกทีนะ คือตอนแรกลงมา100 เมตรได้ข้างบนใช่ไหมแล้วลงอีกนี่ประมาณ150 เมตรปะ เดี๋ยวมาเจ๊ถ่ายโบสดีกว่า เราเล่นไม่เอา ให้จะพูดดีกว่า อ่ะพูดดิ นู่น พูดดิ ดี เท่านะคลิปเอพิโซดแรกจะมี ไม่ได้จริง จะมีสาระอะไรไหมเนี่ยฮะอ่ะ อัน แต่ นี้ ก็ คือไกด์ท้องถิ่นของ ไกด์เถื่อน ราะคะ ไกด์เถื่อน ไกด์ท้องถิ่นนะ ลักลอบเข้าเมืองมา จบทริปแล้วเขาจะอัดรูปลงจานให้เรา เอามาขาย ถ่ายจังเลย ถ่ายรูปทีเผยครับผม ไงคุ้มไหมจริงๆนิโกะเรานี่คือที่แรกตามสเกจโชว์แล้ว ใช่ อันนี้เดย์2นะคะ จะเป็นที่แรกที่เรามาเที่ยว ที่ที่สองเราไปไหนกัน ไม่ใช่สาบ มาทะเลสาบ อาชิทะเลสาบเซนจิ ดูเซนจิมึงอะไรกันแน่ไหนมึงออกไป จูเซนจิ มึงออก จูเซนจิ ข้อมูลมั่ว ทะเลสาบ ไอ้เหี้ย จูเซนจิ เสียงอื่น ออกไปไกลกู้ ไปแล้ว ตอนนี้พลอยกำลัง Facebook Live อยู่นะคะ ซึ่งงงเหมือน ถ้าเกิ กั ด น ว่า ว่า มีคนวิวเกินแสนนะพลอยจะเต้น เดี๋ยวจะเต้นแก้ผ้าโชว์เลยนะ เกิน50มันก็เต้นแล้ว เอาน้ำตกเคกงกลับไปฝากทุกคนนะถ้าเกิดยอดวิวเกินแสน เอายังไงวะมรดกโลกเว้ยมรดกชาติเขาด้วย ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ประมาณ-1 องศา มันให้หนาวใช่ไหม ขนาดไหนแต่น้ำมูกยืดในปาก แต่น้ำมูกนี่ยื่นลงมาใส่ปาก คือตอนเนี้ย ยังไม่รู้สึก ถ้า ตัว เค็ม เลยตอน ถ้ากินข้าวเค็มๆไม่ใช่นะเขาไม่ได้ใส่โชยุเยอะนะน้ำมูกกูนี่แหละ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทะเลสาบ แต่ที่แรกคุ้มนะที่เนี่ยโอเคมากอะสุดยอด ใช่ ใครมาญี่ปุ่นว่างๆนิโกะน้ำตกเนี่ยโหด ต้องใช้คำว่างด้วยเหรอ มีงานมาก็ได้ขายไม่ต้องว่างหรอก คุ้นๆใช่ไหม ได้ปะ ได้ข่าวมัน ตัด เจอ ภา กั พ น ตัดภาพ ท่านผู้ชมตอนนี้ถึงยังเขาเรียกทะเลสาบอะไรนะฟิว ชูเซนจิ ชิเงินจิ หรือว่าไปท่าน้ำก็ได้ครับ ทำที่ทุกคนไม่เห็นทะเลสาบไม่ใช่เพราะอะไร แม่งหนาวเฮี้ยๆจนเดินไปถ่ายไม่ไหวมือแข็งไปหมดแล้ว
อากาศมันก็ศูนย์ประมาณนั้นแหละนะ -2 -2 องศาแล้วลมแม่งกูให้-10ตอนเนี้ยหนาวชิบหาย ต้นไม้ยังโหดเลย ดูดิต้นไม้จะตายอ่ะ ถ้าเขาจัดบ้านกูยังหนาวขนาดนี้ เคยหนาวอยู่แล้วเหรอพลอยเป็นไงบ้างครับ หมดเลยว่า พลอยเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวดิ เป็นคนเดียวที่ไม่ใส่ฮู้ดวันนี้ ก็รู้สึกว่า ชิ ก็ ว รู้สึกว่า 6 องศา ๆ6 องศา ไม่ย้อนแล้วค่ะ แต่ว่าลมแรงครับผม แต่ลมเนี่ยว่าไม่ใช่6อ่ะ ให้ลมไม่โดนแต่แสบอ่ะคืออารมณ์แบบลมบาดนิ้วบาดเนื้อหมดอ่ะเจ๊บิวเป็นไงบ้างครับ สบาย น้ำมูกไหล เราไปเผชิญลมหนาวกันเนี่ย คาราเกะอร่อยไหมครับ เอ้ยเอาไว้ แนะนำหน่อยร้านมันชื่ออะไรวะไม่รู้ชื่ออีกแล้ว ไม่ใช่กูด้วยพารัดคอ ไปเร็ว เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ไปเดี๋ยวพาไปดูวิวทะเลสาบกัน เฮ้ยอย่าเพิ่ง คือเราซื้อของวันนี้ X คลิปนี้นะ เราไม่รู้เลยว่าร้าน ชื่ออะไรบ้าง นั่นแหละได้แล้ว ไม่ใช่ อร่อยมาก อร่อยมากเลยนะดูสิ เอาออกก่อน มันคือคาราเกะคือมันบดทอดใช่ไหม ใช่แล้วข้างในก็จะมีไส้เหมือนเป็นไส้หมูนิดนึง รสชาติคล้ายมันบด KFC ก็ให้ติดเนี่ย ใช่นั่นแห ใช่ ละ ปะแต่ว่าแค่เอาไปทอดใช่ปะเมื่อกี้ชิมอยู่ไปเดี๋ยวเดินไปดูวิวทะเลสาบกัน ถ้าเห็นภาพตัดไปหรือไม่ไปถ่ายที่อื่นต่อคือตากล้องมือแข็งไปแล้วเป็นลมมันเข้าแพ้อากาศหนาวจานเอ็กซ์ครับนำทำทานเลยครับโอ้ รู้สึกเชื่อให้เมียอยู่ กูไม่ว่างอ่ะ ให้กินมาเลย เอา ให้กินมาเลยกินเข้าไป ไม่ใช่ เออเราซื้อมา5 ทีนะมันร้อนแบบร้อนมากๆอ่ะ ไม่มีพัก เป็น เลย แข็งแล้วอ่ะ แต่ดีว่ามันยังไม่ค่อยเย็น นี่นะครับถ้าใครมาดิโก้คือทะเลสาบอยู่ข้างๆประตูนี่แหละมันถึงก็เจอเลย ไม่ต้องมา ไม่ต้องหมาหนาวแต่ตัวจริงเดี๋ยวไม่ให้ดูปลาเดินไปเลย โดน อันนี้คือเป็นโซนมรดกโลกมันมีอะไรบ้างนะ ศาลเจ้าสะพานแดงอะไรพวกนั้น เมื่อกี้เราได้ถ่ายแล้ว แล้วก็ แล้วศาลเจ้า พระเจ้าโอเคก็อาจจะไม่หนาวเท่านี้มั้ง ก็ลงไปอาจจะเบาลงหน่อยหนึง เพราะตรงนี้มันโล่ง ลมมันแหล มันเป็นไรอ่ะมันเต้นทำไมอ่ะเต้นทำไม จะได้จัดแดน จัสแจนตืดเขาบ้าเนาะโอเคเดี๋ยวขึ้นรถบัสก่อนเดี๋ยวตัดภาพไปที่โซนมรดกโลกกันแล้วกันเบย 2-3เริ่มได้ เป็นโนจิเทมเปอร์ไป ต วั อน ด นี้อยู่ที่สะพานชิงเคียว เรา ใช่ใช่ มาเก็บรูปที่สะพานแดง แต่ว่ามี ได้ไหมอ่ะ 1 คนไม่ไหวแล้วไปนู่น พอไปไหนแล้วอ่ะ ไม่ได้ นู่นอยู่กับพี่เจ้าขาวที่น่ารัก ได้ เดี๋ยวแฟนผม มองข้ามไป มองข้ามแฟนผมไปดูที่เครื่องสาวคนนั้นถุยไอ้สัตว์ แทนทูไป นั่ง เช รถ ฟ สายอะไร สะพานนี้เป็นมรดกโลกใช่ไหมครับเดี๋ยวให้ดู อันนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นมรดกโลก โอเคก็เนี่ยเป็นมรดกโลกนะ จริงๆมันขึ้นไปได้นะ เนี่ยถ้าเสียค่าเข้าได้300 เยนมั้งแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีพอยต์อะไรก็เลยไม่ได้ขึ้นอ่ะ300 เยนกี่บาท10 บาทปะ 200 เยนก็ประมาณ100 100 บาทเหรอว่ะใช่โห10 บาทจากไหนวะเนี่ยแต่มันไม่มีอะไรครับมันเฉยๆมาก แล้วก็สามารถเขียนคำอธิษฐานได้ อ๋อนี่คือคำอธิษฐานมาแขวนใช่ปะ ใช่แล้วก็มีพับเป็นเรือ เอ้ย ถ้าเป็น จรวด ไปโยนบนสะพานก็ได้ เป็นคำขออวยพรอ่ะถ้าเกิดเราอยากจะขอเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไปโยนก็ได้ เขาเป็นจรวดใช่ปะ โยน จรวดนี่ของ เลย นาซาหรือของสปุกนิก พวกนี้คือกระดาษเนี้ยสามารถโยนลงน้ำได้เลย แล้วมันก็จะละลายไปกับน้ำเองโดยไม่ทำลายธรรมชาติ กินได้ไหมใส่ปากละลายไหม ก็ลองดู ละลายปากไหม เหมือนทิชชู่ ละลาย ใน ปาก ห้ กั อบ ง ละลาย น้ำ ในมือ เหมือนทิชชู่ในห้องน้ำอ่ะเช็ดเสร็จก็ลงชักโครกได้เลย มันละลายเอง มาต่อไปไหนต่อครับ คิดว่าจะไปวัดใกล้ๆแถวเนี้ยที่มีรูปลิง3 ตัว อ๋อเหรอชื่ออะไรวะ ชื่ออะไร
ไปเดี๋ยวเราไปต่อแล้วกัน บิวถามอยู่ นี่แทนบิวเราถามคนท้องถิ่นอยู่นะฮะทริปนี้คนไทยน้อยมากนะนิโก้หรือว่าเรามาแล้วดูหนาวด้วยหรือคนไทยน้อยไม่มีใครตอบ ใช่ นั่นแหละก็ใครสนใจมากินแต่ถ้าช่วงที่ใบไม้เปลี่ยนสีอะสะพานน่าจะสวยมากนะตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมันติดจิตชืดๆแห้งๆแรงๆไม่มีอะไรเลยดีกว่า ก็ถ้ามาก็มาดูแต่ถ้าข้ามได้ก็ไม่เสียดายหรอกไม่เป็นไร เป็นไรไปพูดเดียว พูดคนเดียว ไม่มีใครพูดกับผม ไปเราจะไปวัด ปิด4 โมงครึ่งให้ขึ้นไปทางนี้ ทางไหน คือเดินก็ได้ใช่ไหม ใช่เพราะ โอ้โห เพราะ คุณเห็น ตอนเนี้ย3 โมงครึ่งแล้วถ้าจะไปก็คือ เห็นขั้นบันไดนั้นไหมครับ วัดอ่ะ เป็นหมื่นขั้นไหมนะขึ้นบนเขาเลยเหรอ ทั้งหมดนี้เลยที่อยู่ตรงเนี้ยทั้งหมดเลย คือมันสามารถขึ้น คือมันปิด4 โมงครึ่งเพราะฉะนั้นถ้าไปก็คือให้เขาบอกให้เราเดินขึ้นบันไดตรงนี้แล้วขึ้นไป ตอนนี้กี่โมงครับ มันก็รีบขึ้นเลย ตอนเนี้ยบ่าย3 โมง 22แล้วไป โอเค วิ่งครับผม ขึ้นเลย พออยู่ไหนครับไอเด็กน้อย เพราะประเด็นคือถ้าเราขึ้นตรงนี้ไม่ได้เราจะไม่มีอะไรทำเลย เราก็จะเตรียมตัวไว้เพื่อทำไม ถูกแต่จริงๆคือตั๋วไอ้ 2,000 ตรงเนี้ย คือค่ารถ มันคือค่ารถบัสใกล้ๆตรงนี้เองที่เราไม่จำเป็นต้อง อาการเป็นยังไงบอกหมอสิ หนาว นั่นเหมือนกับจริงๆ หนาว แล้วเขาหลอกให้เราขึ้นตลาด เพื่อนน้องพลอยไม่ไหวแล้วน้องพลอยยอมแพ้ไปเดี๋ยวเราไปคลิปไปพาร์ทขึ้นข้างบนเรือไป ไปไหนนะ หลังจากที่เราไปตรงสะพานแดงมาแล้วตอนนี้กำลังจะขึ้นไปวัด วัดอะไรครับผม ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน บอกแล้วตั้งแต่เมื่อกี้นะฮะข้อมูลตั้งแต่นี้ไปไม่รู้เรื่อง มี นะ หลายวัดที่เราจะต้องไปแถวๆนี้ ซึ่งมันเป็น4 โมงครึ่ง ถึงหน้าวันแล้ววะแล้วเราสาวไปไหนวะเนี่ย ขึ้นไปไหว้พระจนออกมาแล้ว จริงเหรอ จริงด้วยส่วนนี้มาชื่ออะไรนะลืมละ ไม่รู้เลยครับ ถาม3 รอบก็ไม่รู้เหมือนเดิม ตรงนี้นอกเหนือข้อมูลของผมตรงนี้เรียกว่าอ่านโพสต์ก่อน คนเดียวที่อ่านญี่ปุ่นออกนะฮะทีนี้ ซึ่งจริงๆพวกโบชัวนิโกะส่วนใหญ่ก็มีเรื่องอะไร เรียก นะ ว่าฟุตระ ฟูทาระ มีภาษาไทยหมดแล้ว ใช่ไหมนี่โบชัวนิโกะเดี๋ยวนี้เริ่มมีภาษาไทยเกือบหมดแล้วนะ ทางญี่ปุ่นอ่ะ ทางญี่ปุ่นเลยเหรอ ถ่ายสาวแล้วสาว อะไรวะให้ดูไทย เหรอ นี่เหรอคิโกะไม่นิโกะ โมเดลทางมันเถอะ ในสมัยนี้ผมก็จะใช้สายตาเหี่ยวต้องหาเป้าหมายที่อะไร ที่กลายเป็นทิพย์หัวงูไม่ไหวเลยเจอสาวละ เขาปิดแล้ว เข้าไปไหว้พระมายังครับ ปิดแล้วเขาปิดแล้ว ไม่ตอนเธอเดินขึ้นมาเลยเข้าไหว้พระมายัง แค่ยืนไหว้ข้างนอก เหรอ เขาตีละครั้งก็คือปิดแล้วป้องเนงป้องเนง ทำอะไรอะเจ๊ ถ่ายรูป ถ่ายอย่างนี้ก็ได้เหรอตะลุงขวางกล้อง นี่ไงมาเอาอีกอันนึงกัน อะไร อะไรวะเนี่ย ก็ปิด ถ้าใครจะตามมาวัดนี้นะ ก็ ก็ตามมา ไม่ใช่ ก็พูดกันสิไปกี่โมงอ่ะ ก็ให้มาได้เลยเพราะว่าวัดเนี้ยปิด4 โมง ครึ่ง ก่อน4 โมงอ่ะ มาก่อน4 ไม่ โมง เขาปิดแล้ว4 โมงอ่ะ ก็ก่อน อ๋อเหรอ มาก่อน4 โมงไง ให้มาก่อน คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วแย่แล้ว ไม่ทะเลาะกัน อย่าตีกัน ก็ง่ายๆว่าจริงๆมา3 โมงก็ได้นะ นี่เราขึ้นมา3 โมงครึ่งเราถึงนี่4 โมงก็ปิดเลย เรามัวแต่ไอ้นู่นไง ทั้งหมด บร เลย รยากาศดีมาก แต่บรรยากาศดีมาก กล้องอาจจะถ่ายไม่สวยวิดีโอไม่ดีก็ขอโทษด้วยแต่ว่ามาดูของจริงเทพมากบรรยากาศเทพมาก สาวดีมากใช่ไหมจันวิวคอนเฟิร์มดิ คือว่าคอนเฟิร์ม คนรั่วขี่ก็ไหว้ข้างนอกกันแล้วกัน แล้วเดี๋ยวลำไหนต่อครับผม แผนเนี้ยไม่รู้รอจนทุ่มนึงไงค่อยกลับ เพราะว่าตั๋วเราซื้อตั๋วอะไร ไป นะ นี่ไม่ใช่เหรอออนเซ็นไม่ใช่เหรอ บางเซ็นเนี่ย เวลา น่าจะ นี่กี่โมงอ่ะ มันน่าจะ นอกตั๋วเหรอ ฮะ ไม่น่าจะนอกตั๋วเหรอ ไม่ใช่หมายถึงว่า มันน่าจะมีเวลานิดเดียวไง บิวไม่รู้ออนเซ็นมันใช้เวลานานแค่ไหน นาน ใช่ นาน ใช่ในกรุงเทพก็นานละ
ใช่นี่อาจจะนานกว่า ไปแช่ในเมืองก็ได้ ไป เอา หาอะไร เถอะ กินดีกว่า ไปเดินหาอะไร ได้ กินเล่นกันดีกว่าถ่ายรูปเลยนะ โอเค ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวไปไหนต่อ แต่ทริปนี้เอาไป เดี๋ยวไปจบมา10 วันนะนี่วันที่ 2 นะตอนนี้อาจจะ จ เป็น ริงๆถ้าจะให้ดีแจ่มๆเลยนะ มาโซนธรรมชาติ1 วัน แล้วก็โซนเนี้ยอีก1 วัน แต่จริงๆผมว่าส่วนตัวนะไอโซนธรรมชาติก็ไปเมื่อเช้าอ่ะโอ้โหโหดมากนะ ใช่ ว้าวทุกอันเลยจริง ใช่คือโซนธรรมชาติจะมีอีกตั้งหลายจุดที่เราไปจะมีน้ำตกอื่นอีกไง ๆนี่ขนาดน้ำตกเดียวนะยังว้าวเลย คือถึงบอกว่าถ้าโซนธรรมชาติไปเลยวัน1 วันแล้วก็มาที่นี่อีกวันหนึงเพราะว่าถ้าเราธรรมชาติเสร็จกลับมานี่มันเวลามันปิดไง ใช่ แต่ถ้าเราไปมาที่นี่ก่อนเป็นธรรมชาติก็แสงไม่สวย แสง ดู ก็ไม่สวย ดูอะไรไม่เห็นขึ้นลำบาก ถ่ายแล้วเปล่าอ่ะ ก็เอาง่ายๆว่า ที่ละวัน ทีละวัน ถ้ามี3 วันวันที่ 3ก็ไปในสวนสนุกเอโดะ แต่ถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็อยากชอบถ่ายรูปชอบอะไรก็เหมือนพวกเราก็แนะนำโซนธรรมชาติเนาะ อืม โซนธรรมชาติโหดอะโหดจริงดีมากแบบว้าวทุกอันเลยพลอยคำสมิดาภาษาเกาหลีฮัลโหล มึงอยู่ญี่ปุ่นที่รักฮัลโหล